Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ Becoming Supernatural ของดร. Joe Dispenza ค่ะครับสวัสดีครับเล่มเนี้ยเขาพูดถึงแนวคิดที่ว่าคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆได้สร้างชีวิตที่ไม่ธรรมดาขึ้นมาได้จริงๆขนาดโทนี่โรบบินยังบอกว่าเป็นคู่มือสู่ชีวิตใหม่เลยนะคะครับใช่ครับวันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าแก่นหลักๆที่หนังสือพูดถึงเรื่องพลังจิตใจเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายต่อชีวิตเรายังไงบ้างครับประเด็นหลักเลยก็คือจิตสำนึกความคิดของเราเนี่ยมันไม่ได้ลอยๆนะครับแต่มันมีอิทธิพลโดยตรงเลยต่อร่างกายเราต่อสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียวแบบว่านักปฏิบัติทั้งจิตวิญญาณโบราณเขาก็พูดถึงเรื่องนี้ใช่ค่ะเคยได้ยินเหมือนกันครับแต่ดร.โจเขาเชื่อมเรื่องนี้เข้ากับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเลยทั้งประสาทวิทยาทั้งควอนตัมฟิสิกส์ค่ะเพื่อจะบอกว่าสภาวะที่ดูเหนือธรรมชาติเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของเราประมาณนั้นเลยครับเป็นศักยภาพที่เราอาจจะยังไม่ได้ใช้มันเต็มที่โหฟังดูน่าทึ่งมากค่ะงั้นเรามาเริ่มที่แนวคิดเด่นอันแรกเลยไหมคะที่ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอ๋อครับอันนี้คือแค่ความคิดเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงร่างกายเราได้จริงๆเหรอคะทางชีวภาพเลยใช่ครับเปลี่ยนแปลงได้จริงๆในหนังสือมีงานวิจัยอ้างอิงเยอะเลยครับอย่างเรื่องที่คนกลุ่มหนึ่งแค่คิดว่ากำลังเล่นเปียโนจำได้ค่ะครับสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวนิ้วของพวกเขาเนี่ยมีการสร้างเครือข่ายประสาทใหม่ๆขึ้นมาจริงๆเหมือนกับคนที่ฝึกเล่นจริงๆเลยว้าวแสดงว่าสมองเราแยกไม่ออกเหรอคะว่าอันไหนจริงอันไหนแค่คิดถูกต้องครับถ้าความคิดนั้นมันชัดเจนเข้มข้นพอสมองก็ตอบสนองเหมือนเป็นประสบการณ์จริงเลยค่ะแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องการเคลื่อนไหวแต่รวมถึงอารมณ์ด้วยอารมณ์เกี่ยวด้วยเกี่ยวมากๆครับคือเวลาเราเครียดกังวลกลัวร่างกายก็จะหลั่งสารเคมีอย่างเช่นคอร์ติซอลออกมาซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาวใช่ไหมคะใช่ครับส่งผลเสียเยอะเลยแต่ในทางกลับกันถ้าเราจงใจฝึกสร้างอารมณ์เชิงบวกขึ้นมาอย่างความสุขความรักความรู้สึกขอบคุณค่ะแม้จะแค่ไม่กี่นาทีต่อวันเนี่ยมันจะส่งสัญญาณที่แตกต่างไปให้เซลล์ในร่างกายเราเลยนะครับส่งสัญญาณถึงเซลล์เลยครับและส่งผลไปถึงการทำงานของยีนด้วยนี่คือหลัก epigenetics ที่หนังสืออธิบายไว้ epigenetics ที่ว่าสภาวะแวดล้อมหรือพฤติกรรมเรามีผลต่อยีนใช่ครับแต่ในที่นี้คือสภาวะแวดล้อมภายในคือความคิดอารมณ์ของเรานี่แหละที่ไปเปิดหรือปิดสวิตช์ยีนบางตัวได้โหอย่างเช่นการฝึกอารมณ์ดีๆสามารถไปกระตุ้นการสร้าง IgA ได้ซึ่งเป็นแอนติบอดีสำคัญในระบบภูมิคุ้มกันสุดยอดเลยค่ะแปลว่าเราไม่ได้เป็นแค่ทาสของยีนที่เกิดมาแต่เราปรับเปลี่ยนสุขภาพจากข้างในได้จริงๆถูกต้องครับนั่นคือสิ่งที่ดร.โจพยายามจะสื่อและในหนังสือก็มีกรณีศึกษาที่น่าเหลือเชื่อมากๆประกอบด้วยเล่าให้ฟังสักเคสได้ไหมคะได้ครับอย่างเรื่องของคุณแอนนาที่เจอวิกฤตหนักมากในชีวิตสามีเสียชีวิตตัวเองก็ป่วยหนักหลายโรคเป็นอัมพาตตรวจเจอเนื้อร้ายอีกโหชีวิตแย่มากๆเลยนะคะครับแต่เธอใช้การทำสมาธิแบบที่ดร.โจสอนนี่แหละเพื่อเปลี่ยนสภาวะภายในตัวเองอย่างเข้มข้นมากๆค่ะแล้วผลเป็นไงคะผลคือร่างกายเธอค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์อาการต่างๆหายไปหายเลยเหรอคะครับหรืออีกเคสคุณจินนี่ที่ปวดหลังรุนแรงเรื้อรังมานานทำยังไงก็ไม่หายแต่พอไปเข้าเวิร์กช็อปทำสมาธิตามแนวทางเนี้ยอาการปวดก็หายไปไม่น่าเชื่อเลยแล้วกลไกเบื้องหลังมันคืออะไรคะทำไมแค่เปลี่ยนความคิดอารมณ์หรือทำสมาธิถึงส่งผลได้ขนาดนั้นครับดร.โจเขาเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องควอนตัมฟิลด์เคยได้ยินค่ะแต่มันคืออะไรนะคะลองนึกภาพว่าเป็น
เป็นมิติที่มองไม่เห็นนะครับเต็มไปด้วยพลังงานข้อมูลแล้วก็ความเป็นไปได้ทั้งหมดเหมือนทะเลแห่งศักยภาพที่ยังไม่ปรากฏเป็นรูปธรรมค่ะดร.โจเสนอว่าเวลาเราทำสมาธิจิตเราสงบลงคลื่นสมองเปลี่ยนไปเป็นแบบช้าลงแล้วเราจดจ่ออยู่กับความตั้งใจที่ชัดเจนบวกกับอารมณ์ที่สอดคล้องกับอนาคตที่เราต้องการอารมณ์ที่สอดคล้องเช่นถ้าอยากมีสุขภาพดีก็ต้องรู้สึกขอบคุณรู้สึกแข็งแรงมีพลังเหมือนว่ามันเกิดขึ้นแล้วจริงๆในตอนนี้อ๋อรู้สึกไปก่อนใช่ครับการทำแบบนี้เนี่ยเหมือนเรากำลังส่งสัญญาณที่ถูกต้องเข้าไปในควอนตัมฟิลด์นั้นค่ะแล้วก็ดึงดูดหรือสร้างประสบการณ์หรือความเป็นจริงใหม่ๆให้เกิดขึ้นในชีวิตเราเหมือนเราจูนคลื่นวิทยุหาช่องที่เราต้องการฟังนะครับฟังดูซับซ้อนนิดหน่อยแต่ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วเราจะจูนเข้าไปในฟิลนี้ได้ยังไงคะมีเครื่องมือหรือวิธีปฏิบัติที่หนังสือแนะนำไหมคะมีครับหัวใจหลักเลยคือการทำสมาธิแต่ไม่ใช่แค่การนั่งเฉยๆนะครับค่ะในหนังสือจะมีเทคนิคการทำสมาธิที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเลยหลายแบบมากๆเช่นอะไรบ้างคะก็จะมีอย่างเช่นการทำสมาธิเพื่อปรับสมดุลศูนย์พลังงานในร่างกายหรือที่เรียกว่า blessing of the energy centers ซึ่งเชื่อว่ามันเชื่อมโยงกับระบบต่อมไร้ท่อต่างๆหรือการฝึกที่เรียกว่า tuning into new potentials อันนี้คือการจูนเข้ากับศักยภาพใหม่ๆโดยการจินตนาการถึงอนาคตที่อยากได้ให้ชัดเจนมากๆจนรู้สึกเหมือนเป็นจริงณปัจจุบันเลยค่ะหรือบางทีก็ใช้ mind movies หรือ kaleidoscope ช่วยคือใช้ภาพเสียงมากระตุ้นการสร้างภาพในใจอ๋อมีตัวช่วยด้วยครับหรือแม้กระทั่งมี walking meditation คือการฝึกสมาธิขณะเดินเพื่อให้เราเอาสภาวะที่เราสร้างขึ้นตอนนั่งสมาธิเนี่ยออกมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆโหมีหลายวิธีเลยนะคะดูเป็นรูปธรรมจับต้องได้ใช่ครับเขาให้เครื่องมือมาค่อนข้างละเอียดเลยงั้นก็สรุปได้ว่าจริงๆแล้วพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตสุขภาพหรือความเป็นจริงของเราเนี่ยมันอาจจะเริ่มจากข้างในตัวเราเองนี่แหละถูกต้องครับด้วยการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์ซึ่งหนังสือ Becoming Supernatural ก็ให้ทั้งกรอบแนวคิดทางวิทยาศาสตร์แล้วก็วิธีการปฏิบัติที่ชัดเจนครับครบเลยครับทั้งทฤษฎีและปฏิบัติค่ะแล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่าค่ะถ้าสภาวะภายในของเราเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อร่างกายต่อความเป็นจริงได้มากขนาดนี้จริงๆอย่างที่งานวิจัยหรือเรื่องราวต่างๆที่เราคุยกันมามันชี้ให้เห็นค่ะแล้วมันมีขีดจำกัดอะไรบ้างในชีวิตที่เราเคยเชื่อมากๆว่ามันเป็นจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยที่จริงๆแล้วเราอาจจะนิยามมันขึ้นมาใหม่ได้เพียงแค่เราเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความเชื่อข้างในตัวเราเองเป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดต่อมากๆเลยค่ะว่าจริงๆแล้วขีดจำกัดที่เรามีอยู่มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองหรือเปล่าครับผมสำหรับท่านที่สนใจอยากจะลงลึกในรายละเอียดทั้งขั้นตอนปฏิบัติแล้วก็หลักการวิทยาศาสตร์แบบเต็มๆนะคะก็อยากแนะนำให้ลองหาหนังสือ Becoming Supernatural มาอ่านเพิ่มเติมกันดูค่ะครับน่าจะให้มุมมองอะไรใหม่ๆได้เยอะเลยครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมกันครับ